ขณะนี้คลื่นแรงมากประมาณ2 เมตรกว่าโอ้ยสูงขึ้นดูนะฮะนี่คือขอบเรือดูกันเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ทั้งลมทั้งฝนลูกนี้ใหญ่มากลูกนี้ใหญ่มากลูกนี้ใหญ่มากเลยหรือยังลูกนี้ใหญ่มากลูกนี้ใหญ่มากทั้งฝนเลยครับตอนนี้ขนาดนี้ทั้งคลื่นทั้งลมดูเปียกหมดเลยนี่เรือคือทั้งลมเลยฝนก็ตกเห็นไหมโคตรเปียก